บัดนี้ฟังบรรทายอีกจักหน่อยพ่อเป็นยาหนอยุ่มนอสดับมา13กันได้ภาคเพียงดอกเลี้ยงหลวงฟังดูให้เอาเยียงจำสำเนียงอย่าฟังเป่าให้เอายังเปล่าเวทบ้านขันการสร้างแต่งกุศลแม้นว่าพระดอกเมียงต้นพญาพอสิโกธาละบ่ถือสาขาริน้ำด้วยบ้ากรรมเจ้าของสร้างแม่นพวกจุนสิบ้าอ่างคดีแดงนี้รักเทพพระบอกคมดอกเขียดให้ตือไว้เหตุและผลควรที่พระดอกเมียงต้นสิอ้างเดชและสันตราอีเมเอ้ยใส่ลาซาทิปไตตัวปัญจาดอกเจ้าพระผู้บานกะยินเสียงประชากันเป็นใหญ่ปันว่าไฟดอกบ่พร้อมนะมันแบ่งบ้านบอกหงอางคือยอมลำบากมากเรื่องขนาดที่สิสันเสริญแล้วขอเชิญชวนนักปกของกระต่ายกระต้องกันตำด้วยบ้านเสียสวยพึ่งสิโกมันโศกกันดอกกัดแยงฟังแสดงดอกมือนี้อย่าฟังติ่มในยิ้มใจพวกแม่ออกกะให้จำดอกเยอะไว้ให้เอาอย่างนั่งมาที่ปฏิบัติดอกสามีอย่าด่าท้อดอกเทียงตั้งสวาเจ็บที่เด็ดเจ็บกลังเพิ่นกะยังได้เบาสูละสูบทุกยันดอกคำสัวเปียงปอมแก่จังอังคุณเอาละนอดอกจมนอฮอดดอกบันมวนบ่ปูหันกะจำเป็นอีแม่เอ้ยเห็นหน้าเสียเศร้าอาวาสานอ่านตะแหลงแต่เพียงนี้ผู้กวีคติขอเห็นป้าป่าปะปั้นปากปากคติเล็กหน่อยยังหน่อยสิทำนาหอมในเมื่อนี้เจ้าหลานจางสายันกระได้มาคันเทศสอนเปลี่ยนภาคอีสานเสียงนะและยศสำเนียงคำว่าตะไว้แต่พอดอกเพียงนี้เอวังที่ขันเศร้าแลส่วนการแสสำเนียงติดเรื่องประเวทสันดรก็ห่างจบกันตอนนี้กันปีนาจังว่ากันนั้นสุขีมันกัวสัวสร้างไทยใส่เรื่อง